นังสือธรรมะสำหรับคนเกลียดวัดโดยท่านพุทธทาสตอนธรรมะสำหรับคนเกลียดวัดข้อที่ 4ทำความเข้าใจเรื่องครอบครัวให้ถูกต้องเสียงอ่านโดย CB ธรรมทาน ข้อที่ 4ทำความเข้าใจเรื่องครอบครัวให้ถูกต้อง ทีนี้ก็จะมาถึงเรื่องครอบครัวคฤหัสถ์มีครอบครัวแม้บรรพชิตสมัยนี้ดูดีๆแล้วมันก็เหมือนกับครอบครัวบรรพชิตสมัยโบราณครั้งพุทธกาลไม่มีความหมายแห่งความมีครอบครัวแต่บรรพชิตในสมัยปัจจุบันมีคนที่ต้องเลี้ยงดูมีหน้าที่การงานที่ต้องทำมีสมบัติที่ต้องรักษาเป็นห่วงมันเหมือนกับครอบครัวเหมือนกันแต่เราจะพูดกันถึงครอบครัวธรรมดาสามัญของคฤหัสถ์ทั้งหลายว่าเขามีครอบครัวกันทำไมโดยขนบธรรมเนียมประเพณีเขาจัดให้มีครอบครัวอย่างเป็นระเบียบเพื่อว่าคนอย่าต้องเบียดเบียนกันเพราะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ครั้นมีครอบครัวแล้วก็หลงไหลอย่างหลับหูหลับตาในความหมายของคำว่าครอบครัวมีความรักอย่างโง่เขลาในเรื่องอันเกี่ยวกับครอบครัวจนได้เป็นทุกข์อันเนื่องมาจากครอบครัวนั่นเองสมน้ำหน้าคนโง่สมน้ำหน้าคนเกลียดวัดที่ไม่รู้จักคำว่าครอบครัวนั้นคือใครและจะต้องมีทำไมถ้ามองดูด้วยสติปัญญาในเรื่องทางจิตวิญญาณควรจะมองเห็นได้ว่าครอบครัวนั้นคือเพื่อนเดินทางไปนิพพานพูดอย่างนี้คนเกลียดวัดก็ว่าบ้าแล้วเพื่อนเดินทางไปนิพพานนั่นแหละคือครอบครัวการที่มีครอบครัวให้มากขึ้นก็เพื่อว่าจะได้เป็นเพื่อนเดินทางไปนิพพานนี่หมายความว่าที่ดีทั้งผัวทั้งเมียเมื่อมนุษย์ที่มีธรรมะไม่เกลียดวัดกันทั้งผัวทั้งเมียรู้จักว่าชีวิตนี้คืออะไรเกิดมาจะต้องทำอะไรเขาก็ปรึกษาหารือเป็นคู่จิตคู่ใจกันสำหรับจะให้ก้าวหน้าไปในทางของพระนิพพานผัวเมียคู่ไหนนอนปรึกษาหารือเรื่องก้าวหน้าไปทางนิพพานบ้างก็ไปไต่ถามดูกันเองอาตมากำลังพูดว่าครอบครัวนั้นคือเพื่อนเดินทางไปนิพพานสามีภรรยาหารือกันเพื่อความก้าวหน้าในทางจิตใจให้สูงขึ้นไปไม่ให้มาหลงไหลปักหลักอยู่ที่นี่สามีภรรยาให้ความสะดวกแก่กันและกันในการที่รู้จักชีวิตรู้จักความทุกข์รู้จักความเวียนว่ายอยู่ในกองทุกข์แล้วก็จะได้ถอนตัวออกมาเสียโดยเร็วสามีภรรยาส่งเสริมซึ่งกันและกันให้เกิดความสะดวกง่ายดายในการที่จะเดินทางไปพระนิพพานทีนี้ลูกนั้นมีไว้สำหรับเผื่อว่าถ้าพ่อแม่ไม่สามารถจะบรรลุถึงนิพพานได้ก็จะมอบมรดกให้ลูกเดินทางต่อไปจนกว่าจะถึงพระนิพพานได้ถ้าชั้นลูกไม่ได้ก็ขอให้ชั้นหลานชั้นเหลนให้มันได้สักชั้นหนึ่งจนพอที่จะอวดคุยได้ว่ามนุษย์ยังมีอยู่สำหรับการบรรลุถึงนิพพานอย่าให้มันเสียชื่อของมนุษย์เลยให้กล่าวได้ว่ามนุษย์นี้ที่ไปถึงนิพพานนั้นยังมีอยู่ถ้าพ่อแม่ไปไม่ถึงก็ขอให้ลูกหลานได้ถึงลูกไม่ถึงก็ขอให้หลานถึงฉะนั้นรวมกันทั้งครอบครัวแล้วก็ต้องเรียกว่าเป็นเพื่อนเดินทางไปนิพพานโดยแท้จริงเป็นอย่างนี้ถ้าเราจะเอาปัญหานี้ไปถามนักประดิษฐ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นดูว่ามีครอบครัวทำไมท่านจะชี้แนะอธิบายในลักษณะอย่างนี้ทั้งนั้นไม่ได้ชี้แนะไปในทางที่ว่าสำหรับจะหมกจมหลงไหลในกามารมณ์ทรัพย์สมบัติเกียรติยศชื่อเสียงกันอยู่ที่นี่จนเหมือนกับตกนรกทั้งเป็นนี้ครอบครัวทั้งหลายจงจัดปัญหาของท่านให้ดีอย่าให้ครอบครัวกลายเป็นรังของความทุกข์กลายเป็นที่สะสมของความทุกข์เหมือนกับตกนรกทั้งเป็นอยู่ตลอดเวลาเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเกลียดวัดทั้งหลายจะได้ขยับขยายให้เรื่องของครอบครัวนั้นกลายเป็นเรื่องที่ประเสริฐที่สุดคืออยู่กันอย่างเป็นเพื่อนเดินทางสำหรับไปพระนิพพานในลักษณะที่กล่าวแล้ว